เพลงใหม่ไปรอเล่นไกลๆซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันดูแบบมีอะไรให้เล่นจังเลยใช่ไหมพี่พันธุ์ใช่แล้วหนูก็เลยเตรียมเกมมาให้โฟอีฟเล่นยังไงคะเกมอะไรอ่ะเกมชื่อว่า Just Kidding Game ถ้าไม่จริงจัง Not kidding ไม่เราอยากโปรโมทเพลงนี้ให้ด้วยไงJust Kidding ของ Just Kidding นะก็เป็นการ Just Kidding Game ถ้าไม่จริงจังไปรอเล่นเลยกันมันเล่นยังไงอ่ะฉันไม่เกี่ยวกะไม่ให้พี่ตัดออกก็คือใช้ให้หมดเลยพี่ค่ายเดียวกันไงช่วยกันแต่วันนี้มึงเหงานะเหงา2 3 4 5 6คนหนึ่งหายไปไหนย่อไปไหนพี่ออมติดภารกิจนิดหน่อยใช่เราก็เลยแบบมากัน6 คนก่อนแต่ว่าเดี๋ยวพี่ทิพย์บอกแล้วว่าท้ายคลิปนะคะจะมีคลิปพี่ออมอันนี้คลิปนี้หรือเปล่าอันนี้เราเล่นหรือเปล่าเกมก็คือว่าให้ทุกคนนะคะเล่าเรื่องของตัวเองซึ่งเพื่อนเนี่ยจะต้องถามว่าเฮ้ยเรื่องที่เล่ามามันคือเรื่องจริงหรือว่าเธอแค่ล้อเล่นไม่ได้แล้วทุกวันนี้ก็ไม่เหลือความเชื่อใจกันแล้วนะเราจะมาเล่นเกมเดี๋ยวหน่อยเอาละนิดนึงว้าวคิดมาแล้วใช่ก็คือถ้าคนไหนเล่าเรื่องปลอมให้เราทำหน้าเศร้าแต่ถ้าใครเล่าเรื่องจริงที่เราคิดว่าคนนี้น่าจะเรื่องจริงให้ทำรูปแฮปปี้คนเล่าไม่มีสิทธิ์ยกนะเราเริ่มต้นที่ใครพี่พันธุ์ไหมเธอเป็นคนเยี่ยมมากตายแล้วรู้สึกว่าแบบปกติไม่เคยโกหกใครอันนี้ก็อันนี้ก็ไม่จริงวะโอเคเริ่มเลยนะตอนเด็กอ่ะพันอะโดนเพื่อนหาว่าตูดบวมคือสตอรี่เป็นอย่างนี้คือตอนนั้นอยู่ที่ร้านขายของแล้วตอนเด็กมากเราก็เลยแบบเอาเหมือนครีมทาตัวมาสระผมเขานึกว่าเป็นแชมพูแล้วทีนี้พอพ่อเห็นปุ๊บพ่อก็เลยพาไปอาบน้ำทีเนี้ยตอนอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็แบบโป๊ะเลยไงตอนเด็กแล้วทีนี้ก็มีลูกของเพื่อนแม่เขาก็แบบอายุประมาณเราแบบโตกว่าเรานิดนึงเขาก็เดินเข้ามาในห้องน้ำตอนที่เราแบบโตเปื่อยแล้วเหมือนแบบเขาผอมแล้วเรามีก้นเขาก็เลยถามเราว่าแบบอุ้ยน้องคนนี้เป็นอะไรทำไมตูดบวมจริงไหมเนี่ยแล้วเขาเข้ามาตอนเธอโป๊นี่คือเขาเข้ามาได้ไงก่อนข้อแรกเลยคือไปเปิดประตูหรือว่าเด็กก็เลยแบบไม่เราพี่พันตอบว่าอะไรจำไม่ได้ไม่รู้ว่าเด็กพวกเราบุติบอลตอนเด็กตอบได้เลยปะและคำตอบของฟูอีฟ1 2 3ถ้าพันโกหกมันจะเลิกลากกว่านี้แต่ว่าเกมแรกไงมันเดากันไม่ค่อยออกแล้วคนเปิดก็เลยคิดว่างั้นเรื่องจริงไปก่อนละกันหนูก็ให้เรื่องจริงไว้ก่อนเขาคิดว่าถ้าพี่พันจะเอาเรื่องล้อเล่นพี่พันน่าจะเล่นใหญ่กว่านี้อันนี้มันแบบเบไว้ก่อนไงมันอาจจะแบบเป็นเพราะว่าเด็กด้วยเขาไม่รู้ไม่จริงค่ะนี่รู้สึกว่าสกิลการทอแหลของพันมันพัฒนาขึ้นเยอะมากสกิลการเล่ามันก็เลยดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงพันไม่น่าจะหยิบเรื่องนี้มาเล่าโจถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาพี่พันเสียใจมากเฉลยนะ1 2 3เย้จอยบายพี่มองใครผิดไปพี่ขอโทษด้วยค่ะทันแล้วค่ะพี่โจเลยละกันอะไรหรอพี่ติดคอนเทนต์เยอะนี่ฉันเอาเป็นแนวแบบเรื่องแบบรักหวานดีกว่าก็คือประสบการณ์จริงเหรอให้เดาก็คือเรื่องนี้เป็นแบบเรื่องแบบรักใสๆสมัยแบบประถมรักใสๆสมัยวัยทีนซึ่งเราเนี่ยก็คือแบบแอบชอบคนนึงมาแต่เราก็แบบไม่ได้บอกเขาอะไรเงี้ยจนเราแบบเดินทางมาจนถึงแบบว่าใกล้จะปิดเทอมแล้วซึ่งเขาต่างคนเนี่ยต่างก็จะแยกย้ายไปใช่ป่ะเขาจบประถมอะไรเงี้ยก็จะย้ายโรงเรียนบ้างย้ายไปนู่นไปนี่บ้างซึ่งเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราชอบซึ่งประถมเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าคอนเสิร์ตปิดแบบเป็นงานโชว์ปิดเทอมแล้วแบบอยู่ดีๆซีนใหญ่มากมีเพื่อนเขาคนนึงเดินมาข้างหน้าเวทีจะเล่นนั่งตรงไหนเฮ้ยเราก็แบบอะไรอยู่ดีก็มีซีนอะไรเงี้ยฉันก็นั่งอยู่แถวใกล้ๆข้างหน้าแบบอยู่นี่อะไรเงี้ยซึ่งแบบเพื่อนตรงนั้นก็แบบแล้วก็แบบตะโกนชื่อแบบเพื่อนได้ก่อน
จดหมายมาให้เย้คนนั้นใช่เปล่าคนที่เราชอบคนที่เราชอบฝากจดหมายมาให้แล้วก็เพื่อนก็แซวแบบอุ้ยอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจดหมายมาอะไรเงี้ยเขินจังเขาก็แบบ เขินจริงเปล่า ถามแรกเลยกล้วยมึงว่าไงมึงอยู่กันมาเยอะ นี่ เคยใช้ข้อนี้เลยเหรอ ดูนะยังอะไรไม่ได้ มึงตื่นยังไม่ได้ พึ่งไม่ได้ถ้าพี่ตัวปอหกกล้วยก็ปอสามโอเคไม่พึ่งแล้ว แล้วตอนป .3 มีรู้จักคนตื่นรวมไหม ใช้คนเดียวกันที่คำ เรื่องงงเลย เรื่องของคุณโจลินจ้าจบไปแล้ว ทุกคนเตรียมคำตอบเด้อ1 2 3 หนูอะคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น เพราะว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าถ้าพี่โจจะเล่าอ่ะพี่โจเล่าไปนานแล้วอ่ะแบบพี่โจพี่โจเป็นคนที่เล่าอ่ะเราก็เลยคิดว่าแบบถ้าเขาจะเล่าเขาน่าจะเล่านานแล้วอันนี้มันแบบมันเพิ่งมาเล่าตรงนี้ได้ยังไงกันมันพลาดไปได้ ไม่ ยัง เค ไง ยได้ยิน กัน มาก่อนเลย ใช่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เหมือนคล้ายๆอายที่แบบ ถ้ามันเคยเกิดขึ้นอ่ะเขาจะเคยเล่าให้เราฟังแต่คือเขาเคยเล่าเรื่องวัยรุ่นที่เราฟังที่ไม่เคยมีเรื่องนี้ ใช่ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่ปอใช่ ไม่แค่รู้สึกว่ามันดูเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นอะมันก็เมกเซนอะถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็ป๊อปปี้เลิฟมันก็ดูมีกับโรงเรียนหรือเปล่า แสดงว่าเคย ดูจากสภาพโรงเรียนณตอนนั้นสภาพแวดล้อมทั้งหมดณตอนนั้นในการมีงานนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยหรือว่าไม่น่าเกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าสมมติว่า เด็กด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าในสิ่งนั้นนะถ้ามันเกิดโมเมนต์แบบนั้นขึ้นจริงๆมันค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มันน่าจะเป็นก็สิบในโรงเรียน มันจะต้องมีรุ่นต่อรุ่น มันต้องมีการรู้จักแหละแล้วต้องได้ยินแหละว่าคนที่คือโจลินในที่ไม่ใช่หาด้วย 3 ปีเองนะพี่ ว่าที่ว่ามันนั่งพูด คุณโจรินคำตอบ เฉลย ก็เลยก็คือ อุ้ยหนูไม่เคยเล่าเลยอ่ะ มันก็เป็นแบบรักไว้ใสอะไรอย่างงี้เพื่อนในห้องอะไรอย่างงี้มา ได้ ก็คือเป็นเรื่องบาดเจ็บเล็กน้อยเป็นเรื่องที่แบบทำให้ต้องมีเลือดมี อันเนี้ยล้อเล่นนะ อ๋อคือตอนเด็กอ่ะเป็นคนที่ชอบนอนหน้าทีวีใช่ป่ะแล้วโต๊ะทำงานพ่อจะอยู่ด้านหลังไงสมัยนั้นพ่อจะนั่งโต๊ะที่ต่ำๆหน่อยประมาณที่ไม่ใช่แบบนี้สมัยก่อนเนาะ ตัวยิปคือตัวยิป แล้วทีนี้ ไหนพ่อโตเท่าไหร่นะ โอ้ยทางนี้แต่ทีวีอยู่ตรงนี้เราเป็นคนที่แบบแอคทีฟชวนพ่อคุยหรือทำอะไรสักอย่างตอนนั้นจำไม่ได้มี something happen พ่อเป็นคนชอบกินกาแฟ แล้วก็มือพ่อไปปัดแก้วกาแฟ มึงเท่าไหร่มึงเท่าไหร่ กูจำไม่ได้พัดแก้วกาแฟแล้วก็เศษแก้วอะปัดตรงตีนปัดตรงนี้แล้วก็เป็นซีนที่แบบไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นคือเราต้องหยิบแก้วออกจาก จบใช่ไหม จบได้ โอเคหนูได้ คำตอบของพวกเรา1 2 3 มันก็ดูเป็นไปได้อ่ะมันดูแบบ มันรวมเกิดขึ้นจริงได้เพราะเนี่ยเคยโดนแก้มผักเท้า ใช่ นี่ไม่เชื่อเพราะว่าแฮนบอกว่าแบบเราแบบแอคทิวิตี้เยอะเราแบบคุยกับพ่ออะไรเงี้ยเหมือนแฮนเคยบอกว่าเมื่อก่อนแบบแฮนจะแบบไม่ค่อยคุยใช่ เรารู้สึกว่ารายละเอียดมันเยอะเกิน มันชัดไปหมดอะ ดูเขียนบทมา ใช่คิดมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ ตอนนี้เขาเป็นครีเอทีฟนะตอนเนี้ย นี่ไงยิ่งชัดเลยเขาคิดไว้แล้วว่าแบบภาพในห้องมันจะต้องเป็นยังไงพ่อจะต้องนั่งองศาไหนแล้วแบบอะไรจังหวะไหนมันต้องแบบตกมาโดนเท้าเขาคิดไว้แล้วคือชีวิตพี่แฮนน่ามันชอบเวอร์กว่านี้อันนี้มันดูพอไปอ่ะ และเรื่องของหนูก็คือเรื่องจริงเห็นแผลฉันหากันเดี๋ยวยืนยัน โอ้ย ไปชิมไป แล้วก็ถึงคิวหนูที่อยากฟังเรื่องของฝ้าย คิดว่ายัง เรื่องของกล้วยไม่ต้องคิดค่ะ เอ้ย ก็คือเคยเป็นนักกีฬาแต่ว่าแข่งแบดมินตันจังหวัดเชียงใหม่ เป็นแบบคู่ได้ที่ 2 ของจังหวัดหญิงคู่ก็ไม่ได้อะไรตอนนั้นก็ตีแบดใช่ไหมล่ะแล้วเราก็แค่ไปแข่งแบด
แบบว่าเป็นฟิลเหมือนแบบอยากเข้าสาธิตสามัคคีแล้วเราไม่มีโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบว่างั้นเดี๋ยวก็ไปแข่งแบดตรงนี้อาจารย์บอกก็ไปเก็บพอร์ตไปแข่งแบดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้ที่2กลับมาแล้วเป็นครั้งแรกที่เราแข่งแบดด้วยแล้วเราก็ได้ที่2ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ไปสาธิตสามัคคีนะเพราะว่าแบบมันก็มีนักกีฬาคนอื่นที่แบบเขาเก็บพอร์ตมานานกว่าอะไรเงี้ย พอไม่พอ เราก็เลยได้ไปใช่ประมาณนั้นมากกว่าแค่นั้นไม่มีอะไร แต่รู้เลยว่า แบดอ่ะ รู้เลยว่าการตีแบด ฉันว่าน่าจะเรื่องจริงไม่งั้นไม่น่าเอามาโม้หรอกเนี่ยกูเป็นนักกีฬาทีมชาติ แต่ก็จริงนะเว้ย ความจริงมันก็ได้นะแบบว่าอาจจะไม่ได้ที่2อาจจะได้ที่3อะไรเงี้ยหรืออาจจะได้ที่1แต่แบบแอบมองเป็นที่2 อาจจะเป็นกีฬาอื่นทางนั้นนี่คือเป็นคนแย่มากนะทำเพื่อนแบบค่อยเขวอะ คือรู้ว่าฝ้ายตีแบดเป็นแต่ไม่รู้ว่าฝ้ายเป็นนักไม่หรอ มันก็ต้องมีบ้างแหละเนี่ยขนาดหนูต้องแข่งวอลเลย์บอล คือมันรู้สึกแย่ที่แบบตอนเนี้ย เฮ้ยหนูก็เคยแข่งบาสนะเห็นไหม อันนี้ก็แบบ 1 2 3 คือมันอาจจะแบบไม่ได้แบบจริง100%อะไรอย่างเงี้ยมันจะเฮ้ยมีบิดเบือน อาจจะเป็นแบบเปลี่ยนจากกีฬาเป็นการแบบแข่งเล่นดนตรีอะไรแบบนี้ก็ได้เราไม่รู้ ซึ่งระหว่างที่เขาทำกิจกรรมเยอะขนาดนั้นนะมันมีคนที่เอาครีมไปสอบ และให้เด็กมาดูตัวอุ้ยน้องคนนี้เป็นอะไรอะทำไมตูดบวม หนูรักพี่ฝ้าย เชื่อใจ หนูชอบพี่ฝ้าย แต่อันนี้เรื่องไม่จริงค่ะ อันนี้คือการแสดงนี่ซ้อมเกี่ยวกับละครด้วย ไม่หนูก็คิดว่ามันก็ดูเป็นไปได้อะก็เลยแบบก็เลยคิดว่าเราไม่ได้เห็นว่ามันมีกลิ่นอะไรว่ามันจะไม่จริงก็เลยตอบจริงไปก่อนเราไม่ได้เอะก็เลยตอบ เฉลยค่ะ เฉลยมันคือเรื่องจริง โอ้ยไอ้แม่คนเล่าเรื่องจริง น้องคนนั้นนะเขาเป็นนักกีฬาแบดอยู่แล้วคือด้วยความที่ปีที่กล้วยจะมาเล่นน่ะคือแบบว่าตอนนั้นน่ะนักกีฬามันเยอะมากเขาเลยต้องเลือกคนไปแบบไปแข่งสาธิตสามัคคีเป็นฟิวนั้นแล้วไอ้เราอ่ะเราก็ไม่มีพอเราก็เลยแบบต้องไปแบบอาจารย์ก็บอกว่าเราไปแข่งอันนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแข่งแล้วก็ได้ที่2มาเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายก็ไม่ได้แข่งอีกเลยแล้วก็ขี้เกียจไปอีกเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องคนนั้นก็คือชื่อน้องเมย์รัชนก ในไหน เลยเหรอ เริ่มก็เป็นเรื่องของตอนประถมก็คือเป็นเรื่องราวคนหัวลุงเฮ้ย น่ากลัวว่ะ โอเคที่เราทำยังเวลาเราอยู่โรงเรียนเชื่อมันจะมีวิชาวันศุกร์คาบสุดท้ายเป็นวิชาที่ทุกคนไม่ชอบ เพราะเป็นวิชาที่ต้องไปนั่งสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิใน วิ การ ชาสวดมนต์ ไอ้ มีประเทศไหนมีประเทศ อัน ไหน เนี้ย เลิศก็คือเราก็ไปนั่งต่อแถวกันทั้งห้องก็ไปทั้งห้องแล้วก็นั่งต่อแถว แล้วครูก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรไปเสร็จปุ๊บอยู่ดีก็มีเพื่อนคนหนึ่งร้องไห้ร้องเลย แล้วทุกคนก็เอ้าอะไรวะคือตอนแรกมันเงียบแล้วทุกคนก็เลยลืมตามามองแล้วก็เห็นทุกคนนั้นร้องไห้แล้วก็มองเพดานแล้วก็ร้องจนครูต้องแบบสั่งให้หยุดแล้วก็เรียกมาว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็แบบครูครับแบบหนูเห็นเงาลงมา ซับซึมโปรดใช้วิจารณญาณ อะไรแบบนั้น ซีจริงควัน อีนี่กลัวจริงอะ แล้วแบบนั้นระหว่างนั้นมันก็เหมือนทุกคนก็มามุงเนาะวิเพื่อนเป็นอะไรตื่นเต้นทำไมเกิดผีแหกกูครูหรออะไรเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าอ้าวเมื่อกี้กูสวดแบบบทเรียกผีเหรออะไรอย่างนั้น ความจริงคือไม้แหละห้อยหัวลงมาพอดีกูซ้อมเบื่อนะคนไปก็แบบ โอ้ยเปลี่ยนเลยไม่เป็นไร เฮ้ยมันจะมีไอ้พวกแก๊งที่แบบเป็นฟิลแบบ เทลป่ะ ยังไงไม่ได้มันจะมีพวกแก๊งที่แบบหลังห้องแล้วก็แบบแก้วอ่ะมันแบบมันแก้วแร่อ่ะมันก็จะแบบก็จะโดนครูเรียกบ่อยๆเพราะว่าทำตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันแก๊งมันหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะหรือว่าคนเป็นช็อกเยอะ โอเคมา3 2 1 คือคิดว่าเป็นเรื่องจริงแหละแต่อยากจะบอกว่ามันไม่จริง เพราะว่าเราเป็นคนเชื่อมั่นในคำตอบตัวเองจริง possible ส่วนตัวหนูคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นเพราะหนูคิดว่าสถานการณ์ตรงนั้นอะมันไม่น่าจะมีใครเดินมาบอกว่าเป็นคนสวยนึกออกปะว่าก้ามันแปลกนะคือหนูรู้สึกว่าพี่มายเนี่ย
จะเป็นเรื่องล้อเล่น เพราะว่าพี่ไม้น่าจะไม่รู้เรื่องกับเขาหมายถึงว่ายังสวดอยู่ใช่พี่ไม้น่าจะหลับไปเลยหรือไม่ก็อาจจะแบบยังปลุกไม่ตื่นอะอะไรเงี้ย คำตอบก็คือ เห็นไหมล่ะ หมดเดียวเรื่องจริงจ้า ต่อไปอ่ะ สุดท้าย ค่ะ เรื่องปลอมเพราะไม่มีใครพูด โอเคก็คืออันเนี้ยเป็นอันซีนแบบอันซีนจริงๆ ไม่เคยเล่า แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆ คนนะอยากรู้เรื่องหมอฟิลนั้น เอานี้มาต้นคลิปเลย มันเป็นตอนเด็กๆ เป็นตอนเด็กแบบเด็กมากๆ คือตอนถ่ายรายการของ Workpoint เป็นฟิลแบบมาบอกชอบอะไรใดๆเฉยๆ ดีเทลกว่านี้ได้ป่ะ รายการเป็นรายการร้องเพลงของ Workpoint โอเค คือรายการ แล้วมีแบบมีเด็กในนั้นมาบอกชอบเป็นเพื่อนเราเป็นแบบ คือจริงๆอะไม่สนิท ก็ไม่ส คือ นิท อยู่กันคนละทีมตอนนั้นเราก็ไม่ได้แบบ คือเขาก็แบบไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้แบบไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรเขาแค่มาบอกว่าชอบ แล้วก็ฟีลแบบมาทักมาคุยอะไร แส เงี้ย ดงแบบท่าทางเขาตอนที่เขาบอกชอบเลยปะ เขาบอกในไลน์ เฮ้ยไล่ไล่ไล่ เฮ้ยใช่น้อง ไม่รู้จักใครดังนั้นมาเรื่องราวอาอายและชายหนุ่มปริศนามาบอกชอบในรายการ นั่นก็คือเรื่องแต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 ง ทักไลน์มาเป็นแปลกๆอ่ะ เด็กอินเตอร์อันนั้นจริงอ่ะ เด็กอินเตอร์ เดา ส่วนหนูเรื่องปลอมแล้วกันเพราะว่าเห็นแบบไปออกรายการก็จะชอบพูดว่าไม่เคยมีใครมาจีบแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะก็น่าจะเรื่องปลอมก็มันเด็กอยากให้เป็นเรื่องจริงจังเลย นั่นแหละอยากเป็นเรื่องจริงอยากให้น้องแบบมีเรื่องรักๆกับเขาบ้างอยากรู้อยากใส่ใจ อยากรู้ รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ล้อเล่นอาจจะเบสตามความเป็นจริงแต่อาจจะไม่ได้แบบจริง100%เนี่ยอาจจะไม่ได้ทักไลน์มาหา มีไลน์นั่นแหละ ได้อะไร ไป อย่าง ก เงี้ ด ย กระ มัน ดิ่ง ดู หน้า แบบ บ้านก็ได้ อาจจะเดินไปบอกแม่ก็ได้ นั่นแหละค่ะเรื่องล้อเล่น กล้วยเธอเหรอ ก็เป็นเรื่องจริงเขาพี่เลิฟยังไงมันก็มีแหละ บอกชอบหน้าแถวเสาธงอะไรอย่างงี้เนาะ จริงบอกไปบอกอาจารย์ตายบางยังมีเลยเห็นไหมล่ะซีนใหญ่มากงง และเรื่องนี้ก็คือเรื่อง และสถิติอาอายไม่เคยมีคนมาจีบก็ยังคงดำเนินต่อ เรื่องของออมคือมีอยู่ว่าวันหนึ่งอ่ะเราขับรถใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปจอด แต่ตอนนั้นออมจอดไว้หน้าบ้านก็คือซึ่งหน้าบ้านก็จะมีเป็นแบบเหมือนเป็นที่ล้างมีแบบต้นไม้มีต้นกล้วย มีต้นไม้ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไปจอดใกล้ๆนั้นแล้วพอตอนเช้ามาเราจะขับรถไปทำงานใช่ไหมทุกคนต้นกล้วยมันล้มทับรถเราอยู่เว้ยล้มแบบล้มทั้งคันอะคืออันนี้เป็นคันรถใช่ไหมแล้วต้นกล้วยแบบฟึ๊บอย่างนี้อยู่อะเราก็อุ๊ยตายแล้วทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันไม่มีใครที่แบบจะมาช่วยยกได้คือเราหันซ้ายหันขวาแล้วแบบพ่อแม่ก็ไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคถ้างั้นฉันต้องขับออกไปเองแล้วแหละอะไรเงี้ยรถเป็นไรค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันไปทำงานก่อนผ่านมาไม่กี่วันเราก็ไปจอดไว้ที่เดิมไปจอดไว้ที่เดิมแล้วเราก็กำลังจะออกไปทำงานอันนี้คือวันอื่นแล้วนะทีนี้เว้ยเราเห็นคุณลุงคนหนึ่งเขาเดินแบบเดินด้อมๆมองๆคือเราอะไม่เคยเห็นคุณลุงคนนี้มาก่อนในซอยเนี่ยเราไม่รู้แบบใครอะไรเงี้ยเขาก็แบบเดินมาด้อมๆมองๆนู่นนี่เราก็ใครวะพอคุณลุงคนนั้นอะเห็นว่าเรากำลังจะขึ้นรถอะเขาก็พูดเลยเว้ยรถเป็นอะไรหรือเปล่าหนูอะไรเงี้ยนี่ก็แบบคะอะไรเป็นอะไรคืออะไรครับแบบก็วันก่อนไงต้นกล้วยล้มใส่อะไรก็อ๋อค่ะไม่เป็นไรมากค่ะเราก็พูดไม่เป็นไรมากค่ะก็แค่เป็นแบบยางกล้วยเฉยๆล้างก็หายอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอ๋อคุณลุงเห็นแล้วคะก็ใช่ตอนนั้นเห็นอยู่แล้วก็เอาป้ายทะเบียนเนี่ยไปลองซื้อเลขถูกด้วยนะอะไรเงี้ยก็ฮะถูกหวยเลยเหรอคือคุณลุงถูกหวยเพราะว่า
คุณลุงเห็นเหตุการณ์ที่แบบต้นกล้วยมันลงทับรถเราแล้วก็เอาเลขป้ายทะเบียนเราอะไปซื้อหวย และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแดงวัดใจหนูว่าล้อเล่น หรือว่าเรื่องจริง หนูว่าล้อเล่นชัวร์ ล้อเล่นชัวร์ ที่ฟังจากพี่ออมมาเมื่อกี้คือมันแบบมันไม่ได้อะคือแบบ โอเคแล้วว่าปากมันสั่น ตาพี่ออมเลิกเล่าพี่ออมตัวสั่นมือสั่นพี่ออมใช่ พี่ออมไม่สบายพี่ออมโรงพยาบาลอย่างเงี้ยตัวสั่นมือสั่น และเรื่องที่ทุกคนคิดนี้นะคะเป็นเรื่องจริงค่ะทุกคน ทำไมคุณลุงถูกหวยคนเดียว แต่ว่าเราเป็นเจ้าของรถคือเราอะเป็นผู้ประสบภัยเว้ยที่แบบต้นกล้วยลมทับแล้วคุณลุงก็ถูกหวย แต่เราไม่ถูกหวยเลย ว่าไม่รักอย่าทำเหมือนห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหมเพราะว่าคนที่คิดไปไกลนะมันเป็นฉันตลอด เย้สำหรับวันนี้ก็เฮฮากรุบกริบนะคะ ก็อย่าลืมไปฟังเพลงไปรอเล่นไกลๆของพวกเราโฟอีฟด้วยนะคะปล่อยแล้วที่ช่อง YouTube ลิงก์นี้เลยลิงก์นี้นะคะ ก็ไปเล่นชาเลนจ์กันเยอะๆ ใช่ นะคะก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็ก ไปรอเล่นไกลๆชาเลนจ์ เล่นกันเยอะๆเด้อเดี๋ยวไปส่องเบอร์ เย้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเย้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำเหมือนห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหมเพราะว่าคนที่คิดไปไกลนะมันเป็นฉันตลอดถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำน่ารักได้ไหมฝันดีไม่ต้องบอกถ้าลงท้ายด้วยคำว่าหยอกไปล้อเล่นไกล